สวัสดีค่ะพี่เก่งนะคะวันนี้พี่เก่งมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับการวางระบบบัญชีมาเล่าสู่พวกเราฟังค่ะเนื่องจากที่ผ่านมานะคะช่วงเดือน2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะมีลูกค้าของพี่เก่งค่ะได้มีการนัดเข้าไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการวางระบบบัญชีใหม่นะคะซึ่งก็เป็นลูกค้าที่เคยเป็นธุรกิจขนาดเล็กๆนะคะทำธุรกิจมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่บ้างหรือว่าทำธุรกิจมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วก็ต้องการจะขยายธุรกิจแล้วพอกลับมาดูหลังบ้านก็อยากจะวางระบบบัญชีให้ถูกต้องแล้วก็ให้มีความยั่งยืนในอนาคตนะคะพี่เก่งก็เลยอยากจะแชร์เรื่องนี้กับพวกเราฟังนะคะถ้าเราเล่ากันในเรื่องของตัวธุรกิจนะคะจะเห็นว่าถ้าเราเริ่มต้นธุรกิจแรกๆนะคะตัวกรรมการหรือตัวเจ้าของเนี่ยนะคะก็จะให้น้ำหนักเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาโปรดักต์การดูเรื่องของการจะเอาโปรดักต์อะไรมาขายนะคะไปดูเรื่องการตลาดไปดูเรื่องการขายทำให้เรื่องของระบบหลังบ้านนะคะพวกเราจะไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบการจัดซื้อนะคะการรับของการระบบคลังสินค้าระบบบัญชีการเงินหรือแม้กระทั่งเรื่องของบุคคลนะคะทำให้ระบบหลังบ้านนะคะค่อนข้างจะขาดการดูแลนะคะพอมาถึงจุดหนึ่งค่ะจุดที่จาก SME ต้องการจะขยับไปเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมียอดขายที่มากขึ้นนะคะหรือว่าลูกค้าบางท่านเนี่ยมีเป้าหมายที่จะไปเติบโตในตลาดหลักทรัพย์นะคะต้องการมีการระดมทุนนะคะทำให้ก็ต้องมาหันกลับมาดูเรื่องของระบบงานหลังบ้านว่าเรามีความพร้อมหรือยังนะคะเคสที่เก่งเจอเนี่ยค่ะส่วนใหญ่ลูกค้าก็ประสบปัญหาแล้วนะคะว่าจะต้องทำยังไงเพราะว่าพอจะต้องการดูภาพของงบกำไรขาดทุนดูงบดุลดูสถานะการเงินของตัวเองนะคะก็ไม่ค่อยจะสบายใจว่าจะเดินหน้าต่อไปได้ยังไงนะคะทีนี้ในเรื่องของการวางระบบบัญชีนะคะพี่เก่งขอสรุปให้พวกเราฟังแบบนี้นะคะว่าการวางระบบบัญชีคืออะไรนะคะแล้วก็ต้องทำยังไงบ้างแล้วก็ในเรื่องของตัวประโยชน์ของการวางระบบบัญชีได้ประโยชน์อะไรบ้างนะคะเดี๋ยวพี่เก่งขอสรุปสั้นๆให้พวกเราฟังดังนี้นะคะในเรื่องของการวางระบบบัญชีก็คืออะไรคะก็คือเรื่องของการที่เราเนี่ยค่ะเอาเรื่องของโฟล์การทำงานต่างๆนะคะมาแมทเข้ากับเรื่องของโปรแกรมบัญชีนะคะเดี๋ยวนี้โปรแกรมบัญชีก็มีให้เราเลือกหลายแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมที่เป็นออฟไลน์นะคะตอนนี้ก็พัฒนาเป็นออนไลน์แล้วหลายตัวนะคะหรือว่าเราจะวางระบบเป็น ERP ไปเลยก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าตัวทางเจ้าของนะคะผู้ถือหุ้นหรือว่าผู้บริหารงานเนี่ยมองอนาคตยังไงบ้างบางคนอาจจะเริ่มจากเล็กๆก่อนก็เริ่มจากการใช้โปรแกรมเล็กๆก่อนก็ได้นะคะเพื่อจะปรับพื้นให้กับคนของในบริษัทเราได้มีความคุ้นเคยกับการที่จะใช้ซอฟต์แวร์ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยกระโดดไปเป็นเรื่องของ ERP ก็ได้ซึ่งการวางระบบนะคะก็จะตั้งแต่เรื่องของถ้าพี่เก่งอธิบายสั้นๆคือเรื่องของการเชื่อมโยงข้อมูลนะคะการเชื่อมโยงข้อมูลทุกระบบให้เข้าเป็นระบบเดียวกันนะคะไม่ว่าจะทำให้เราเนี่ยค่ะสามารถที่จะเห็นข้อมูลได้อย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ลดการทำงานที่ซ้ำซ้อนแล้วก็ประหยัดเวลาอีกอย่างนึงทำให้เรื่องของการควบคุมภายในก็เกิดขึ้นด้วยนะคะทำให้มีการแบ่งหน้าที่การทำงานการมีการควบคุมภายในมีการอนุมัติรายการนะคะรวมถึงทำให้มีการขานอำนาจกันด้วยนี่ค่ะเป็นหลักสำคัญในการบริหารงานเช่นเดียวกันเพราะว่าวันหนึ่งที่เราต้องการจะไปตลาดหลักทรัพย์นะคะเกณฑ์หลักการพวกนี้เป็นสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญและให้น้ำหนักมากๆนะคะต่อไปค่ะในเรื่องของตัวการวางระบบนะคะพี่เก่งแยกเป็น2ระบบหลักๆแล้วระบบจ่ายนะคะกับระบบเรื่องของการขายและการรับเงินนะคะระบบของการซื้อนะคะเริ่มตั้งแต่การสั่งซื้อนะคะตั้งแต่การออก PO นะคะหรือแม้กระทั่งถ้าเป็นระบบจ่ายก็ถอยกลับไปถึงเรื่องของการออกพวกใบขอซื้อต่างๆนะคะซึ่งถ้าเป็นระบบจ่ายก็ทุกอย่างก็จะเป็นออนไลน์ในระบบทั้งหมดนะคะมีการเชื่อมต่อกันอย่างต่อเนื่องแต่ถ้ายังเป็นระบบที่ยังไม่เป็น ERP ก็อาจจะมีบางตอนที่เป็นแมนนวลบ้างนะคะเดี๋ยวพี่เก่งขออธิบายในเรื่องของตัวระบบการซื้อและการจ่ายนิดนึงนะคะระบบตรงนี้นะคะก็เริ่มตั้งแต่การออกใบขอซื้อนะคะไปจนถึงใบสั่งซื้อนะคะแล้วก็มีการรับของนะคะการเข้าสต็อกต่างๆการเบิกจ่ายจนไปถึงเรื่องของการทำจ่ายเงินนะคะซึ่งโปรเซสทั้งหมดนะคะก็จะมีการเชื่อมโยงกันทำให้เราเนี่ยค่ะมีการเรียกว่าทำงานอย่างต่อเนื่องไม่มีการทำเอกสารซ้ำซ้อนกันนะคะจากใบขอซื้อนะคะไปถึงด้านการจ่ายเงินนะคะก็จะมีการดึงเอกสารไปใช้อย่างต่อเนื่องนะคะไม่มีการทำเอกสารซ้ำทำให้ระบบนะคะไม่มีการจ่ายเจ้าหนี้ซ้ำกันหรือว่าไม่จ่ายเจ้าหนี้หรือว่าหลุดการจ่ายต่างๆนะคะทำให้ระบบมีการเชื่อมโยงอย่างต่อเนื่องนะคะในส่วนเรื่องของการระบบการขายและการรับเงินนะคะก็อาจจะเริ่มตั้งแต่ใบ SO นะคะใบสั่งขายมาออกใบแจ้งหนี้นะคะมาออกใบกำกับภาษีแล้วก็ไปจนถึงการออกใบเสร็จรับเงินนะคะซึ่งโปรเซสนะคะมันก็จะมีการรันอย่างต่อเนื่องนะคะทำให้ระบบนะคะมีความเชื่อมโยงกัน
ไม่มีเรื่องของการทำงานซ้ำซ้อนกันด้วยนะคะก็เป็นประโยชน์ของการวางระบบไปในตัวด้วยมีการควบคุมภายในมีการอนุมัติต่างๆทำให้การระบบการควบคุมภายในค่ะมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของนิยามของการวางระบบบัญชีนะคะส่วนเรื่องของตัว process นะคะส่วนใหญ่ใน process ของการทำเนี่ยค่ะถ้าเป็นลักษณะของทีมที่เขาเรียกว่าทีม implement นะคะเขาก็จะดูว่าลูกค้าใช้ซอฟต์แวร์อะไรนะคะแล้วก็ในระบบงานเนี่ยสามารถที่จะใช้ซอฟต์แวร์ตัวนั้นได้หมดทุกระบบหรือเปล่านะคะบางงานอาจจะต้องมีเรื่องของการจ้างเขียนงานเพิ่มนะคะมีเรื่องของการต้องไปพัฒนาระบบต่างๆเพิ่มด้วยอันนี้ก็ขึ้นอยู่ข้อจำกัดของโปรแกรมด้วยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยค่ะส่วนใหญ่ก็พอเราดูข้อจำกัดดูโฟล์งานต่างๆแล้วนะคะก็จะมีการเก็บงานนะคะเรียกว่าการเก็บงานเข้าไปคุยงานกับแต่ละแผนกนะคะเพื่อจะเอาข้อมูลทั้งหมดนะคะมาขึ้นระบบในโปรแกรมบัญชีนะคะหลังจากที่มีการขึ้นระบบต่างๆเซตข้อมูลต่างๆก็จะเป็นเรื่องของรหัสบัญชีนะคะรหัสลูกหนี้เจ้าหนี้สต็อกนะคะรวมถึงเรื่องระบบเอกสารแล้วก็ตัวแบบฟอร์มตัวรายงานต่างๆนะคะเมื่อเสร็จทุกอย่างแล้วนะคะเราก็จะทำการเทรนนิ่งนะคะทำการเทรนที่ทำการสอนให้กับทุกคนนะคะในองค์กรได้มีการลองคีย์งานลองเทสงานกันดูนะก่อนที่จะมีการใช้งานจริงนะคะเมื่อวันที่เราใช้งานจริงนะคะข้อมูลพวกยอดยกมาต่างๆก็ต้องพร้อมนะคะไม่ว่าจะเป็นยอดยกมาของตัวยอดคงเหลือของลูกหนี้นะคะยอดคงเหลือของเจ้าหนี้แต่ละรายรวมถึงตัวรายการสินค้าคงเหลือด้วยแล้วก็รายการบัญชีที่เป็นยอดคงค้างทั้งหมดก็ต้องเตรียมใส่เป็นยอดยกมาในโปรแกรมบัญชีที่วันที่เรา go live นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวส่วนที่ขั้นตอน process ในการที่จะวางระบบส่วนประโยชน์ของการทำการวางระบบนะคะซึ่งประโยชน์ของการทำเรื่องการจัดระบบงานหลังบ้านมีประโยชน์มากมายนะคะไม่ว่าเรื่องของผู้บริหารนะคะสามารถที่จะเอาข้อมูลเนี่ยค่ะไปบริหารงานได้นะคะเพราะว่าเราเนี่ยจะได้ข้อมูลจากโปรแกรมบัญชีที่ออกมาเป็นรายวันหรือว่าเป็นรายเดือนให้เราได้เลยนะคะก็จะเป็นเรื่องของรีพอร์ตการขายนะคะรีพอร์ตสต็อกสินค้าคงเหลือการหมุนเวียนของลูกหนี้การหมุนเวียนของเจ้าหนี้การหมุนเวียนของสต็อกสินค้านะคะรวมถึงงบกำไรขาดทุนงบดุลที่สามารถจะเอาไปบริหารจัดการงานเราได้นะคะอีกอันนึงคือเป็นเรื่องของการควบคุมภายในค่ะการที่เราวางระบบบัญชีนะคะทำให้ทุกอย่างค่ะโฟล์ทั้งหมดเนี่ยทำงานเป็นเรียกว่าทำงานอย่างต่อเนื่องเป็น assembly line กันนะคะทำให้ทั้งระบบนะคะมีการทำงานเชื่อมโยงกันแล้วก็มีการแบ่งแยกหน้าที่มีการตรวจสอบกันมีการคานกันนะคะแล้วก็สามารถเช็คกันได้ว่าใครเป็นคนอนุมัติรายการใครเป็นคนตรวจสอบใครเป็นคนจัดทำอะไรพวกนี้นะคะก็สามารถที่จะเช็คกันในระบบได้ซึ่งการวางระบบที่ดีนะคะก็ทำให้ธุรกิจนะคะสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปในอนาคตได้นะคะซึ่งปัจจุบันนี้นะคะถ้าเราดูนะคะธุรกิจในโลกปัจจุบันนะคะมีความรวดเร็วมากในการทำธุรกิจแล้วก็ในเรื่องของการทำงานนะคะดังนั้นในเรื่องของการวางระบบบัญชีก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันค่ะเราควรจะให้น้ำหนักเกี่ยวกับเรื่องของการคอนโทรลภายในนะคะการที่จะประเมินความเสี่ยงต่างๆรวมถึงการเอาข้อมูลไปบริหารงานด้วยพี่เก่งก็อยากให้พวกเราเนี่ยค่ะในช่วงที่เราเป็น SME อยู่นะคะยังเพิ่งเริ่มต้นนะคะหรือว่าเรามีวางแผนที่จะเติบโตไปในอนาคตให้ควรที่จะให้น้ำหนักความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องระบบงานหลังบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานบัญชีการเงินนะคะงานเรื่องของภาษีแล้วก็รวมถึงพวกงานหลังบ้านต่างๆเช่นงานจัดซื้องานคลังสินค้างานบุคคลต่างๆนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องให้น้ำหนักไปพร้อมๆกันนะคะจะได้เติบโตกันไปอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีความเจริญก้าวหน้าขึ้นด้วยนะคะโอเคค่ะนั้นก็พี่เก่งขอสรุปในเรื่องของการวางระบบบัญชีไว้ประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ